ว่าเอาหน้าเกียร์ครับแต่ว่าครับมาเบิ่งมาเลยครับที่กับง่ายๆเลยเขากะเดี๋ยวดูมาเลยหลายเลยเบิ่งกับผมที่ครับชอบครับชอบเดียวครับพี่น้องไหวแล้วพี่น้องเอฟซีครับหมดใจรอบแป๊บนึงสวัสดีครับพี่น้องพอกันคือเก่าครับกับคนพากินพาเฮ็ดกับชาแนลของคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมาหาดักปลาซิวคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยพอดีล้อแถวนี้มีข้างมดแดงพี่น้องผมว่าสิหาปลาซิวเนาะหาปลาซิวดักปลาซิวพอได้กินแรงนี่ครับมา2 ถังของคือเก่าพี่น้อง2 ถังนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวว่ามันสิไปเบิ่งกันว่าสิพอได้แล้วแรงบ่ครับเพราะว่าพอกันทั้งชาแนลของเก่าเลยพี่น้องคือเก่าครับผมหากินหาอยากนะครับตามชาแนลของเก่าครับหากินเลี้ยงชีพตนแบบชนบทครับผมวันนี้ก็มีโอกาสใช้FCมาล่าปลาซิวคือเก่าครับผมด้วยถังน้ำ2 ถังเขานี่แหละพี่น้องนี่ครับ2 ถังเดี๋ยวผมไปฝากติดตามทั้งช่องเขาคือเก่าครับชาแนลของเก่าคนพากินพาเฮ็ดพี่น้องนี่ครับ FC ถามมาหลายคือกันคือเก่าแต่ก่อนผมสิใส่ผมก็บอกทุกคลิปเนาะนี่ครับลำอ่อนพี่น้องลำอ่อนขั่วพี่น้องนี่ครับลำอ่อนขั่วนะครับแล้วก็ข้าวเจ้าครับเมียมันครับลำอ่อนขั่วแล้วก็ข้าวเจ้านะครับแล้วก็กะปิคือเก่าครับผมนะครับ3 ตัวครับ3 ตัวแล้วเขาก็เอาผสมใส่กันแล้วก็ขั้นเข้ากันขยำเข้ากันให้เหนียวนะพี่น้องครับขยำเข้ากันให้เหนียวแล้วก็เอามาใส่ในขวดข้างล่างนะครับขวดข้างล่าง3 ขวดเนี่ยนะครับขวดล่างนะครับใส่ขวดล่างขวดบนไม่ต้องใส่นะครับขวดใหญ่ไม่ต้องใส่นะครับ FC มี FC ถามเข้ามาว่าใส่ยาอะไรนะครับหรือว่าใส่เงี้ยอย่างพี่น้องนะครับผมก็ที่บอกคลิปแรกๆที่ผมเฮ็ดไปนะครับผมว่าบ่ได้บอกนะครับก็คือคลิปเขาช่วงนี้ก็ใส่โทรศัพท์ไหมพี่น้องไปซื้อโทรศัพท์ไอโฟนมาว่าที่นี่ผมก็ยังทั้งบ่ได้เปลี่ยนได้เก่งยังไอโฟนบันไดเนาะฝาก FC ให้เก่าครับผิดถึกเนี่ยนะครับเนาะนี่ครับส่วนผสมมันเท่ากับที่นี่ครับใส่เข่าเนาะพี่น้องเอาเจ้าเขานี่เทลงไปก่อนครับนี่ครับเทลงไปนะครับเอาเจ้าเทลงไปในนี่เลยพี่น้องนะครับเทลงไปในนี่ครับแล้วก็เขาก็จะใส่กะปิครับนี่ครับกะปินี่พี่น้องกะปิครับผมนี่ครับปีกุ้งเลยพี่น้องเนาะกะปิกุ้งมันจังหอมพี่น้องนี่ครับใส่เข้ากันเลยดีใส่กับมันเครื่องกระปุกเนาะพี่น้องเนาะเครื่องกระปุกแต่ว่าอันนี้มันบ่หลายผมก็จะใส่เข้าไปประมาณจักทำนี่พี่น้องนะครับแล้วก็ลำอ่อนขั่วเขานี่พี่น้องนี่ครับลำอ่อนขั่วใส่เข้าไปจักประมาณ2 ยกมือครับ2 ยกมือครับแล้วก็ขั้นเข้ากันพี่น้องผสมเข้ากันเนาะเอฟซีที่โบท่านในเขามาใหม่พี่น้องเอฟซีเก่ากับที่อาทิตย์มูแล้วเนาะเอฟซีใหม่ท่านในเขามานี่ครับก็ขั้นเข้ากันคือให้มันเหนียวๆเลยพี่น้องปั้นใส่กันให้มันเหนียวๆเลยครับผมนะครับปั้นเข้ากันให้มันเหนียวๆเลยครับขอบคุณนะครับเอฟซีนะครับที่ยังสนใจที่เขามาถามเขามาติดตามทั้งช่องเขาฝากเอฟซีไว้น้ำเด้อครับเนี่ยก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆให้กันยาวๆและถิ่นเนื้อปลากันทุกล่าอะไรพี่น้อง ผมมีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันถ้ามีสิ่งใดดีผมก็สิเมื่อว่าที่เป็นการเกษตรนะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดผสมผสานอย่างที่เพิ่นเฮ็ดผมไปพ่อก็อาจจะเป็นสิ่งดีๆให้กับพี่กับน้องผมก็สิเอาไปติดตามเอาไปฝากพี่น้องในทางช่องที่เรานะครับสำหรับมื้อนี้สิพามาดักปลาซิวด้วยถังน้ำ2 ถังนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เอามา2 ถังครับแล้วเพราะว่าเวลามันก็บ่หลายครับมา2 ถังเด้อผมก็สิใส่ถ้าเอามดแดงใส่ไปพร้อมเลยแล้วจังไป
ก้อยกินน้ำกันครับแรงนี่ครับขั้นกับกันเหนียวๆประมาณนี้เลยพี่น้องเนี่ยกำกับกันให้เหนียวๆเลยครับเนี่ยนะครับกำกับกันให้มันเหนียวๆสิเลยนะครับแค่นี้ก็ได้ที่แล้วครับเนี่ยนะครับแค่นี้ก็ได้ที่แล้วครับพี่น้องนะครับได้ที่แล้วครับเก็บเขาขัวเขาซื้อมาถุงหนึ่ง30 บาทพี่น้อง35 บาทเขาก็ขัวแล้วเขาก็ไว้อย่างนี้เลยเขาใส่ได้โดนครับพี่น้องสำหรับลำอ่อนเนาะลำอ่อนใส่ได้โดนครับตัวที่เบิดเนาะนะครับพอเวลาเขาได้ที่เรียบร้อยแล้วบางทีครับนี่ครับเขาก็เอาเงี้ยใส่ตรงนี้เลยพี่น้องนะครับเงี้ยใส่ตรงนี้เลยปั้นที่เขาปั้นไว้เหนียวๆนี่แหละเขาก็มาใส่ในนี่เลยแต่ว่าอันนี้ผมพอท่านได้ใส่เนาะผมจะไปหาเบื้องพื้นที่ก่อนหาเบื้องหมายก่อนนะครับใส่นี่ใส่นี่แหละไปเขาไปติดตามกันเลยครับไปหาเบื้องพื้นที่เพราะว่ามันมี2 ถังเขาต้องเอามองเน้นๆพี่น้องเขาไปเบื้องหมายน้ำกันมาใส่หมายแบบใดที่นี้ปลาซิวครับเดี๋ยวเขาไปเบื้องหมายน้ำกันครับพี่น้อง นี่ที่การเบื้องเขาก็สิมาตีน้ำเบื้องที่พี่น้องเนี่ยวันนี้ปลาซิวมาบ่พี่น้องนี่ปลาซิวเรียนบ่นี่ก็มีแหน่อยู่เรือบ่หลายนะครับเขาเบื้องที่เลยพี่น้องเพราะว่าเขาออกมา2 ถังพี่น้องเขาต้องหาหมองเหมาะเลยนี่สิถือว่ามันมีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายปานใดเขาต้องไปเบิ่งหมายใหม่อีกครับนี่ครับพี่น้องหลังจากที่เขาตีหญ้าตีหยังหวองสิพี่น้องกวดหญ้าออกเขาก็สิมาซ้อมเบิ่งว่ามีปลาซิวเลียนบ่ก็มีเลียนอยู่พี่น้องนี่ครับอู้หลายอยู่นี่ครับก็ถือว่ามีอยู่เดี๋ยวผมสิใส่นี่ครับหลังนึงครับผมใส่ไว้นี่เลยครับผมนี่ครับหลังจากที่ผมใส่เงี้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ใส่เงี้ยใส่แบบนี้นี่ครับใส่เงี้ยใส่แบบนี้เลยครับวิธีการใส่เงี้ยครับเงี้ยแบบนี้เลยผมคือสำลีใส่เลยนะครับหลังตีหน้าตีหนังออกแล้วก็ทรงนี่อยู่นี่อยู่เดี๋ยวผมใส่แบบนี้ทั้งนี้นะครับน้ำไปครับวิธีการมันเอาน้ำลงไปในนี้เลยครับวิธีการให้มันเอาลงไปในนี้พอไม่ต้องหลายครับคือน้องประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้เลยพี่น้องแล้วก็ปล่อยไปนี่เลยมาแล้วเริ่มมาแล้วครับนี่ไปสู้ดูพี่น้องนะครับเห็นป่ะข้างล่างครับเริ่มเลียนมาแล้วครับมีอยู่ครับผมมีอยู่ครับเดี๋ยวผมจะปล่อยทิมไว้นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวได้1 หลังแล้วพี่น้องเดี๋ยวอีกมาหาใต้น้ำหอมใหม่สิพี่น้องหอมใหม่เนาะนี่ครับมันจะเป็นหอมใหม่เพราะว่าปลาซิวมันจะมาส่วนน้ำหอมใหม่พี่น้องมาใส่นี่เลยพี่น้องวิธีการใส่มันพี่น้องแบบนี้เลยครับผมปลาซิวมาแล้วทั้งไตพี่น้องครับเนี่ยนะครับมาแล้วเริ่มมาแล้วมีอยู่ครับมีปลาซิวอยู่นี่ครับเขาขวดดอกเบิ้งเรามันสิมีปลาซิวเลียนเขาจังเอาไปใส่พี่น้องปล่อยหลังนึงเลยพี่น้องนี่ครับเขาแล้วพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เลียนเขาแล้วครับเฟี้ยน้ำแล้วพี่น้องครับเขาแล้วเนี่ยมาเป็นมูเลยพี่น้องนะครับเขาแล้วออกมาเป็นมูเลยมาครับปุ๊ดมาเป็นมูเลยมีแต่ตัวใหญ่ครับโอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่เลยเพียงมาเป็นมูแล้วนึงหน่อยถึงเอาผ่านไป1 หลังเรียบร้อยนี่ครับง่ายมากหมุนนี้พี่น้องกวดบึ้งตรงนี้ตัวชู้หลายผมกวดบึ้งตรงนี้ก็ซิ้วอยู่พี่น้องทรงมีกว่าอยู่พุ่นอยู่ง่ายมันนี่เลยกันไว้กันไม่เห็นเขาฟังพี่น้องกันไม่เห็นทางเขาฟังครับ
งนี้อยู่พี่น้องเพราะว่าส่งป่าส่งเรียนก็เหมือนกันนะครับมันมีส่งมีป่าแลนมาอยู่เนาะนะครับส่งมีป่าแลนอยู่เนาะส่งมีป่าแลนก็มองหันอยู่ครับนะครับเริ่มเรียนเข้ามาแล้วนะนี่แต่ยังเริ่มมีแล้วเริ่มเรียนเข้ามาแล้วเอาทีมนี้เลยพี่น้องบ้านนี่ครับเริ่มวันมาแล้วครับเนี่ยเริ่มเรียนมาแล้วพี่น้องเริ่มมีแล้วมีอยู่ครับเอาทีมไว้ครับพี่น้องแล้วการใส่มันกับประมาณนี้แหละครับเขาFCครับผมเวลาเขาไปใส่เขาต้องเบิ้งทำเลก่อนพี่น้องเขาต้องไปตีหญ้าออกเบิ้งก่อนไต่ห่มใหม่เนาะไต่ห่มใหม่ส่วนมากมันจะอยู่ไต่ห่มใหม่ยังเว้นครับเขาไปตีกวาดหญ้าเบิ้งก่อนแล้วเขาก็นั่งซ้อมเบิ้งก่อนพี่น้องซ้อมเบิ้งถ้าเกิดว่ามีป่ามันเลียนไปเลียนมาวันอยู่จังได้กะย้อนลงไปกระถืออยู่พี่น้องจังได้กระถือผมว่าน่าจะถือเพราะว่าที่เที่ยวใส่ก็ได้อยู่มันต้องสบายเงียอย่างเดียนผมมาใส่แล้วมันบ่ไหวเท่าเงียตัวนี้ครับเงียเขาเจ้าคุกกะปิแล้วก็ลำอ่อนขัวครับผสมใส่กัน3อย่างนี่แหละมันจะเข่าดีก็ตัวโตแต่ว่าหันถ้าเงียส้มนี้บ่ติดบ่เข่าเขาก็มีเป็นพวกหัวหารไก่น้อยครับผมหัวหารไก่น้อยกับใส่กับลำอ่อนนี่ก็ได้ที่กันนะครับหลังจากที่เขาใส่ไว้เรียบร้อย FC ครับผมเดี๋ยวผมมีทิมไว้พุ่นละเป็นชั่วโมงหรือว่ามันมี2 ถังเนี่ยพี่น้องมันเสียวเด้เสียวเที่ยวว่าเลี้ยวแรงเอาไว้ซีนโดนจังหน่อยครับประมาณชั่วโมงนึงหรือพุ่นละ40-50พุ่นละนาทีพุ่นละหรือชั่วโมงนึงพุ่นละเขาจังมาเบิ่งมาหยามน้ำกันครับพี่น้องว่าจะได้บ่ได้ไปมีกระเป๋ากับ สองหลังพี่น้องมาลุ้นน้ำกันมื้อนี้2 หลังครับมาสิได้หรือบ่ได้2 หลัง2 ถังเฮานี่แหละมาลุ้นนะครับประมาณ50 นาทีครับนั่งเล่นอยู่โฮมก่อนเดี๋ยวเจอกันว่าสิได้ไปก้อยแล้งบ่มื้อนี้เราเจอกันครับไปสิครับได้เวลาแล้วครับถัง2 ถังเฮาสิแล้วแล้งบ่มื้อนี้ถังใหญ่2 ถัง สิแล้วแล้งบ่ครับดักปลาซิวไปติดตามผลงานกันครับผมหลังจากผมเอาไว้โอ้ชั่วโมงนึงเด้อพี่น้องชั่วโมงนึงเลยไปเอาไปติดตามกันครับนอนเล่นอยู่รถจนหลับชั่วโมงนึงเลยล่ะไปครับเอาไปติดตามกันพี่น้องอ๋อไปพยายามกันพี่น้องว่าสิได้บ่ทั้งเดียวทั้งแรกโอ้เป็นไรเนาะติ๊กว่ะเวลาล้างเขากันพี่น้องโอ้เต็มด้วยล่างของน้อยครับเสียได้อยู่พี่น้องเสียได้อยู่ครับเสียได้อยู่จะได้มกด้วยพี่น้องนี่นี่ครับได้อยู่ครับเพียนี่ครับเลี้ยวแรงอยู่ดอกซ้อมบึงเฮียนี่เลยถังแรกครับนี่ถังแรกพี่น้องถังแรกโอเคบึงก่อนครับตัวโอ้โอ้เอาอยู่ได้พี่น้องเขาหลายอยู่ได้ครับพี่เบิ่งครับลงมาถังเดียวครับถังแรกครับโอ้โดดออกกันนี่ครับไว้เบิ่งถังนั้นพี่น้องถังนี้ว่าได้ใส่ได้เลยเพียนี่สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งถังนั้นครับไปเอาเบิ้งถังที่2พี่น้องบ้านนี่ถังแรกคือว่าใช้ได้แล้วเบิ้งถัง2ครับน้ำเลือกแต่ว่า
กันครับทีคือกันได้ทีคือกันได้ทีครับได้ทีโอ้ทั้งสองพี่น้องเดี๋ยวไปทั้งไม่กันนี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งทั้งที่สองครับโอ้พี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยเนี่ยสุดยอดครับทั้งนี้ก็บักไรเดี๋ยวกลายเลยพี่น้องเขากลายเลยเขากลายครับเอาหลายครับเดี๋ยวเทให้เบิ้งหยุดซีครับนี่ครับหลังที่สองแบตกับสีเบิร์ดเราพี่น้องเดี๋ยวโทรศัพท์สีเบิร์ดไงไปโอ้ยเหี้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมวถือว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ2 ถังพี่น้องนี่ครับอุ้นโดดออกนึงนี่ครับ2 ถังได้บักหลายเลยพี่น้องนี่ครับ2 ถังครับผมสุดยอดครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าบ่พลาดครับFCครับผมบ่พลาดครับFCถือว่าบ่พลาดครับนี่บ่พลาดพี่น้องได้กินได้อยากให้เก่าครับผมนี่มันครับด้วย2 ถังเท่านี่แหละถังใหญ่เท่าเลยพี่น้องนี่เอามา2 ถังนี่ครับเอามา2 ถังใหญ่นี่แหละเอามา2 ถังครับผมนี่ครับพี่น้องถ้าเขาสิใส่พี่น้องเขาใส่นี่เขาต้องเบิ่งทำเลก่อนพี่น้องเขาต้องเบิ่งแบบว่าเขาต้องขวดแบบหาหม่องมันก่อนพี่น้องขวดเบิ่งดีๆให้มันอยู่ใต้ห่มไม้เขาไปขวดแล้วก็ตีหญ้าตีหยังออกกันปลาซิวมันแล่นวินเข้ามาน่ะบ่มีผาดพี่น้องใส่เข้าไปเลยครับ2 ถังแค่นั้นได้กินเลยครับแล้วแรงเลยครับผมนี่ก้อยใส่หมดแดงสุดยอดเลยเป๊ปซี่ครับพอดีแบตผมสิเบิดพี่น้องเหลืออยู่ก้อนเดียวนึงเหลืออยู่ฉีดเดียวนะครับขอบพระคุณเป๊ปซี่หลายๆนะครับที่เขามาติดตามทั้งช่องคนปะตินพระกินพระเฮ็ดนะครับฝากไว้คือเก่าครับทั้งช่องของคนพระตินพระกินพระเฮ็ดฝากไว้คือเก่าครับผมนะครับได้อุปกรณ์การดักปลาซิวนี่เราไม่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับเพราะว่าพี่น้องเป๊ปซี่ก็ถามมาหลายว่าใส่เงี้ยแบบไหนมันเขาอีรีวะนี่แหละครับเขาแท้แน่นอนครับผมขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับผมเรื่องหมอกคู่เฉียวมากพี่น้องนี่บ้านหยิบคู่ขึ้นมาแล้วบ่ได้ออกคู่มานี่ได้ใส่ขวดกลับบ้านตายวัดพอดีส่งวัดบ้านครับขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันไม่พี่นาเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมฝากเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องคนประกินประเฮ็ดเขามาติดตามกันคลิปใหม่ๆคลิปเก่าๆหลายนะครับเอฟพีเก่าขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันขอบคุณมากมายครับเจอกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ